ค่ะทุกคนวันนี้ก็จะพามาเข้าครัวทำกับข้าวนะคะวันนี้ก็คือกะหล่ำปลีกับบรอกโคลีผัดใส่หมูนะคะวัตถุดิบหลักๆก็จะมีแค่3อย่างก็คือเนื้อหมูวันนี้ใช้เป็นเนื้อหมูสันในหั่นชิ้นให้พอดีคำแล้วก็ใช้เป็นพริกหั่นซอยกับกระเทียมสับนะคะที่เตรียมไว้แล้วก็จะเป็นบรอกโคลีกับผักกาดเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะที่สำคัญขาดไม่ได้เลยก็คือเครื่องปรุงวันนี้ใช้เครื่องปรุงง่ายๆนะคะก็จะมีน้ำตาลน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมแค่นี้ค่ะง่ายๆไปเริ่มทำกันเลยค่ะในขั้นตอนแรกเราก็จะเริ่มใส่น้ำมันลงไปในกระทะก่อนนะคะใส่ไปพอประมาณค่ะส่วนตัวเราเป็นคนไม่ค่อยชอบน้ำมันเยอะๆเท่าไหร่ก็ใส่ตามความพอใจได้เลยเมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็ให้เราใส่พริกกับกระเทียมที่เราเตรียมไว้ลงไปในกระทะค่ะไฟที่จะใช้เป็นไฟกลางนะคะแล้วเราก็ทำการผัดค่ะผัดพริกกับกระเทียมให้มีกลิ่นหอมพอพริกกับกระเทียมเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการใส่หมูลงไปเลยค่ะแล้วเราก็ทำการผัดหมูให้เข้ากับพริกแล้วก็กระเทียมที่เราผัดไว้ก่อนหน้านี้ โอ้ยฉุนมากเลยฉุนมากรู้เลยว่าอร่อยแน่ๆกับข้าวของเราวันนี้นะคะเมนูง่ายๆใครทำก็ได้ใช้เวลาไม่นานเราก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะจนหมูเริ่มสุกฉุนมากกลิ่นฉุนมากค่ะเพื่อนๆพอหมูของเราเริ่มสุกแล้วเนี่ยก็ทำการใส่ผักลงไปได้เลยค่ะขอเริ่มใส่จากบรอกโคลีก่อนแล้วกันแล้วก็กระหล่ำปีนิดนึงก่อนแล้วก็ผัดก่อนกระทะที่ใช้วันนี้รู้สึกว่าจะใช้ใบเล็กเกินไปเพราะว่าเหมือนผักที่เตรียมไว้เนี่ยจะใส่ได้ไม่หมดแล้วเราก็เริ่มใส่กระหล่ำปีลงไปค่ะแล้วเราก็ค่อยๆผัดให้เข้ากันนะคะให้ผักเริ่มสุกเดี๋ยวเรามาเริ่มใส่เครื่องปรุงกันเลยค่ะน้ำตาลประมาณเกือบเต็ม1 ช้อนนะคะซีอิ๊วขาว1 ช้อนแล้วก็น้ำปลาอีก1 ช้อนค่ะสุดท้ายตามด้วยน้ำมันหอยประมาณครึ่งช้อนค่ะโอเคแล้วเราก็ผัดให้เข้ากันต่อเลยค่ะตอนนี้ผักของเราก็สุกสีสวยกำลังดีแล้วนะคะต่อไปเราก็จะตักเสิร์ฟใส่จานกันค่ะตอนนี้ผักของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสีสวยน่ารับประทานมากๆค่ะเดี๋ยวจะทำการลองรับประทานให้ดูกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงรสชาติกำลังดีเลยค่ะ
มีความเผ็ดรสชาติกลมกล่อมไม่หวานเกิน ไม่เค็มเกิน อร่อยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวไปรับประทานก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ